ลี้ยงอีหยังกะหักอันนั้นเลี้ยงควายกะหักควายเลี้ยงงัวกะหักงัวขายมันย่ามใดหัวใจตกน้ำตาไหลคนเคยเลี้ยงสิเข้าใจว่าความสูญเสียมันเป็นจังใดแม่นอยู่ว่าสัตว์พวกนี้เลี้ยงไว้เพื่อขายกินเนื้อครับแต่หัวอกคนเลี้ยงมันมาตั้งแต่ออกจากท้องแม่จนใหญ่มันผูกพันบ่ต่างจากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลยเด้ครับพี่น้องอยู่กับมันซุมื้อซุเว้นฝนตกเขาก็ตากฝนกับมันห่อนเฮาก็ห่อนน้ำกันหนาวก็หนาวคือกันเห็นหญ้าหลายมันได้กินอิ่มนอนหลับเฮาก็มีความสุขยามใดบ่มีหญ้าเฮาก็ไปหามาให้มันกิน